คุณผู้ฟังครับเวลาที่เราไปพักที่โรงแรมแล้วเจอเหตุการณ์แปลกๆหรือโรงแรมนั้นมีประวัติเรายังสามารถเปลี่ยนหรือย้ายโรงแรมได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นพนักงานที่ต้องทำงานอยู่ที่นั่นแล้วเจอเรื่องหลอนๆถ้าเป็นคุณผู้ฟังจะทำยังไงครับและนี่คือเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์หลอนของพนักงานโรงแรมท่านหนึ่งโดยพนักงานโรงแรมท่านนี้ได้เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วตอนนั้นผมได้ย้ายจากกรุงเทพแล้วไปทำงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งทางภาคใต้ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สวยมากแต่ขออนุญาตไม่บอกจังหวัดนะครับตำแหน่งที่ผมไปทำเป็นตำแหน่งที่ต้องใกล้ชิดกับแขกดูแลแขกโดยตรงบางที่เรียกว่าบัตเลอร์บางที่เรียกวิลล่าโฮสต์หรือรีสอร์ทโฮสต์แล้วแต่จะเรียกปกติแขกที่จะมาพักที่นี่จะได้วิลล่าโฮสต์ทุกหลังแขกที่เข้าพักแต่ละวันจะถูกกำหนดโฮสต์ขึ้นมาแล้วว่าใครจะเป็นคนดูแลคล้ายๆกับเด็กเสิร์ฟประจำโต๊ะในร้านอาหารซึ่งวิลล่าก็คือบ้านพักแบบส่วนตัวที่แยกออกมาจากโซนอื่นๆครับวันนั้นแขกที่ผมดูแลเป็นแขกที่มาฮันนีมูนกันเขาจะได้ไวน์ฟรีและผมจะต้องเตรียมไว้ให้เขาก่อนที่แขกจะมาถึงรีสอร์ทที่ผมอยู่เป็นแนวออกป่าๆครับมีต้นไม้เยอะตัวรีสอร์ทอยู่ใกล้ป่ายางด้วยครับผมรู้อยู่แล้วว่าแขกจะต้องมาเช็คอินหลังที่ผมเลิกงานซึ่งปกติผมจะเลิกงานประมาณ4 ทุ่มผมเลยตั้งใจจะเอาไวน์มาเตรียมไว้ที่วิลล่าให้เรียบร้อยก่อนที่จะเลิกงานตอนนั้นเวลาประมาณ3 ทุ่มผมก็ตั้งใจจะเอาไวน์ไปเตรียมไว้ให้แขกก็ไม่ได้คิดอะไรหรือกลัวอะไรโซนวิลล่าของแขกที่จะมาพักจะแบ่งออกเป็น2 โซนติดป่ากับโซนที่อยู่ช่วงกลางรีสอร์ท2 โซนนี้จะถูกกั้นด้วยพงหญ้าเตี้ยๆและข้ามไปอีกฝั่งด้วยสะพานแขวนผมตัดสินใจไม่ขับรถบักกี้ไปโซนที่ติดป่าตรงวิลล่าฝั่งโน้นเพราะทางมันมืดและเล็กอีกอย่างตอนนั้นผมยังขับไม่ค่อยคล่องด้วยครับไม่เคยขับรถยนต์มาก่อนด้วยเลยขับไปจอดตรงสะพานแขวนแล้วเดินข้ามไปตอนนั้นมือข้างหนึ่งผมกดโทรศัพท์เล่นส่วนแขนอีกข้างหนึ่งก็อบถังไวน์ไว้ผมพยายามเดินช้าๆเพราะกลัวถังไวน์จะตกแต่พอเดินขึ้นไปกลางสะพานจู่ๆก็มีความรู้สึกว่าสะพานมันแกว่งแรงมากทั้งที่ผมก็เดินช้าๆความรู้สึกตอนนั้นไม่มีคำว่าผีหรือกลัวอะไรผมเลยหันกลับไปมองกำลังจะแซวว่าทำไมเดินแรงจังเพราะผมนึกว่ามีพนักงานเดินตามมาแต่พอหันกลับไปผมถึงกับช็อกเพราะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนจับหัวสะพานอยู่เธอคนนั้นจ้องหน้าผมก็รีบหันหน้ากลับตอนนั้นตกใจมากคิดอยู่ว่าใช่แขกหรือเปล่าแต่ก็ไม่กล้าหันกลับไปมองเลยรีบซอยเท้าไปที่วิลล่าที่อยู่ตรงหัวมุมอย่างไวลองนึกภาพตามนะครับสะพานอยู่ต่ำกว่าระดับทางเดินเวลาเดินขึ้นต้องใช้บันได 5-6 ขั้นจังหวะที่ผมเดินขึ้นบันไดไประดับสายตาก็จะมองเห็นช่องว่างใต้บันไดวินาทีนั้นเองผมเห็นเป็นเงาดำๆเหมือนร่างนั้นกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ความรู้สึกตอนนั้นคือใจตกไปอยู่ตะตุ่มแล้วครับแล้วรีบเดินไปที่วิลล่าพอเข้าไปที่วิลล่าก็กลายเป็นว่ามืดและเงียบหนักกว่าเดิมอีกด้วยความกลัวผมไม่กล้าเดินกลับผมเลยโทรบอกเพื่อนที่อยู่หน้าฟรอนต์ให้มารับพอเพื่อนมาถึงเพื่อนก็ใช้วิธีกดกิ่งแต่ไม่เรียกชื่อผมกดแล้วไปยืนข้างๆประตูซึ่งถ้าเรามองจากตาแมวเรามองไม่เห็น
ตอนนั้นน้ำตาผมแล้วนึกว่าโดนผีหลอกจริงๆได้แต่อุทานออกมาสรุปเพื่อนก็เรียกชื่อแล้วบอกว่านี่ฉันเองผมก็ใจชื้นขึ้นมาที่เพื่อนมารับผมเลยส่งข้อความเข้ากลุ่มแผนกบอกว่าผมไม่ขอมาที่วิลล่านี้อีกแล้วนะมันน่ากลัวมากแต่ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมหลายๆคนก็บอกว่าพี่ก็เคยเจอแบบนู้นแบบนี้ตรงนั้นมีผีนะแต่อารมณ์ตอนนั้นเขาอาจจะแกล้งผมก็ได้เพราะเห็นว่าผมกำลังตกใจกลัวอยู่อีกหลายๆวันถัดมาปกติแล้วที่นี่เราจะเอาห้องสปาให้แขกอาบน้ำก่อนที่แขกเช็คเอาท์ปกติแล้วพนักงานสปาจะกลับ3 ทุ่มแล้วแขกของผมจะกลับ3 ทุ่มกว่าฝั่งสปาเลยบอกว่างั้นหลังจากที่แขกออกไปแล้วให้ผมมาเช็คดูของเพื่อดูความเรียบร้อยและมาปิดไฟให้ด้วยผมก็รับปากเพราะมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วพอแขกอาบน้ำเสร็จเกือบ4 ทุ่มรปภ.ก็เดินมาเช็คเพราะไฟยังเปิดอยู่ซึ่งปกติ3 ทุ่มตรงสปาต้องปิดไฟแล้วผมก็บอกรปภ.ว่าแขกมาใช้งานนอกเวลาพอผมกลับบ้านตอน4 ทุ่มผมเลยแวะคุยกับรปภ.ตรงหน้ารีสอร์ทถามเขาว่าปกติเดินตรวจทุกที่เลยหรือเปล่าครับแล้วดึกดื่นไม่กลัวผีเหรอเขาก็ตอบว่ากลัวสิน้องแต่ไม่ต้องทำยิ่งตรงหัวโค้งวิลล่านั้นนะแถวนั้นน่ะเคยมีผู้หญิงมากรีดยางแล้วโดนฆ่าข่มขืนเคยมีคนเจอบ่อยๆอยู่ได้ยินแบบนั้นผมก็อึ้งไปสักพักแล้วเมื่อกลับมาห้องผมก็เอาคำบอกเล่าของรปภ.มาคิดตรงนั้นมันตรงที่เราเจอเงาวันนั้นนี่นาแล้ววันถัดมาก่อนเข้างานคือปกติผมจะไปกินข้าวที่โรงอาหารของโรงแรมแต่วันนั้นผมรู้สึกว่าเมนูที่เขาทำเป็นอาหารที่ผมไม่ชอบผมเลยไปกินร้านอาหารตามสั่งข้างนอกแถวรีสอร์ทผมเลยแอบถามป้าที่ร้านข้าวว่าป้าครับแถวนี้เคยมีข่าวข่มขืนอะไรแบบนี้ไหมครับป้าก็ตอบกลับมาว่าอ๋อมีแต่มันหลายปีแล้วนะน่าสงสารเขาเป็นเด็กขยันหน้าตาดีเขาโดนทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ฆ่าตอนไปกรีดยางคนร้ายเอาศพยัดใส่กระสอบปุ๋ยตอนคนมาเจอสภาพศพตอนนั้นคือเหมือนศพนอนกอดเข่าคุดคู้อยู่ในกระสอบผมได้ยินแบบนั้นแล้วแทบช็อกสรุปแล้วคือผมคิดว่าคืนนั้นผมคงโดนจริงๆแล้วล่ะแต่หลังจากนั้นผมก็ยังต้องทำงานที่นั่นต่อแต่ก็จะไม่เดินคนเดียวกลางคืนอีกแล้วครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับแต่ก็สร้างความหลอนได้พอสมควรถ้าเป็นคุณผู้ฟังถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้และได้ทราบของประวัติที่มาที่ไปของวิญญาณคุณผู้ฟังยังจะทำงานอยู่ที่นี่ต่อหรือเปล่าครับแต่สำหรับผมคิดว่าดวงวิญญาณนี้คงไม่ได้ตั้งใจมาหลอกเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นของเขาอยู่แล้วหรือเขาอาจจะแค่มาขอส่วนบุญของเราก็ได้นะครับฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับกดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ